บางคนคิดว่าตัวเองพร้อมแล้วภาษาอังกฤษก็ดีบุคลิกก็ใช่แต่ทำไมไปสอบสัมภาษณ์แล้วยังตกอยู่หลายคนนะอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีสัญญาณบ่งบอกที่กรรมการสามารถสังเกตเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นจากตัวคำตอบของน้องๆเองนะหรือว่าเป็นพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะเราจะมาคุยกันนะคะเรื่องของสัญญาณ7อย่างที่อาจจะดูเล็กน้อยในสายตาเราแต่สำหรับกรรมการค่ะเป็นธงแดงทันทีนะแบบไม่เอาตัดนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้พลาดไม่ได้นะติดตามไปตั้งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะเนื้อหาแน่นแบบเอียดๆเลย Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight QR966. สำหรับน้องที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะพี่จุ๋มขอแนะนำตัวเองสั้นๆนะคะพี่จุ๋มเป็นอดีตหัวหน้าแอร์โฮสเตสนะคะสายการบิน Qatar Airways แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานลูกเรือทั้งหมด9ปีด้วยกันค่ะและตอนนี้พี่จุ๋มก็ได้ผ่านตัวเองนะคะมาเป็นคนสอนแอร์โฮสเตสนะคะเป็นพี่จุ๋มของน้องๆไม่กล้าที่จะเรียกตัวเองว่าโค้ชหรือครูเอาเป็นว่าเป็นรุ่นพี่ที่ทำอาชีพนี้แล้วก็อยากที่จะมาแชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์หลักการนะคะในการทำงานลูกเรือเพื่อที่น้องๆนะคะจะได้มีอินไซต์มีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เตรียมตัวสัมภาษณ์ได้อย่างมีทิศทางถ้าน้องๆเห็นว่าคอนเทนต์แบบนี้นะจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาตัวเองของเราเนาะก็ subscribe หรือว่ากดติดตามใดๆไว้นะคะแล้วเราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยเราไปเริ่มที่สัญญาณแรกกันเลยนะคะอันนี้เนี่ยคนทำกันเยอะเหมือนกันนะคะก็คือการพูดถึงตัวเองเยอะเกินไปโดยไม่โยงกลับไปที่งานลูกเรือค่ะเคยเห็นไหมบางคนนะเจอหน้ากรรมการปุ๊บรีบนำเสนอตัวเองเลยตรงนี้เนี่ยพี่จุ๋มเรียกว่า over present ดูเหมือนกับว่าเราอยากได้มันมากเกินไปนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยกรรมการก็จะ say no เลยนะคะแล้วพี่จุ๋มมีตัวอย่างนะสำหรับคนที่ตอบคำถามนะคะโดยการพูดถึงตัวเองฝ่ายเดียวหรือยกตัวอย่างเช่นถ้า recruiter นะคะถามว่าทำไมเธอถึงอยากเป็นลูกเรือล่ะ Why do you want to be a cabin crew คนที่มักจะตอบเฉพาะตัวเองนะก็จะตอบประมาณนี้ค่ะ I love traveling meeting people and I've always wanted to work for a big airline เห็นไหมเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะคะเพราะว่าฟังดูเหมือนมันเป็นความฝันส่วนตัวมากเกินไปเป็นเรื่องที่มีเราเท่านั้นที่ได้ผลประโยชน์สายการบินหรือว่ากรรมการนะคะเมื่อได้ยินก็อาจจะคิดว่าเอ้าแล้วเธอเอาฉันไปอยู่ตรงไหนคือตัวสายการบินเองเนี่ยจะได้อะไรนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบประเภทนี้หรือการพูดประเภทนี้เป็นการพูดถึงในแง่ของตัวเองเยอะเกินไปเป็นคำตอบที่ไม่เวิร์กนะคะเราต้องเปลี่ยนอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะอย่างเช่นถ้ากรรมการบอกว่า tell me about yourself คนที่มักจะพูดถึงตัวเองเยอะเกินไปหรือว่าพูดเฉพาะด้านตัวเองนะคะจะตอบประมาณนี้ค่ะ I'm a graduate in tourism I love traveling taking pictures and I enjoy meeting new people เห็นไหมเป็นคำตอบที่คล้ายคลึงกันกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะซึ่งข้อผิดพลาดเนี่ยก็คือมันไม่มี bridge หรือสะพานเชื่อมโยงให้สายการบินเห็นว่าและสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสายการบินได้อย่างไงอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นใครที่มักจะตอบประมาณนี้นะคะเป็นคำตอบแบบทั่วไปเนี่ยก็ให้เปลี่ยนอย่างที่2นะคะที่เป็น red flag เลยนะน้องๆค่ะมักจะตอบด้วยความรู้สึกอย่างเดียวที่ไม่มี logic หรือว่ามี structure สนับสนุน logic ก็คือเหตุผลค่ะ structure ก็คือโครงสร้างนั่นเองคือฟีลประมาณว่าอยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะตอบอะไรก็ตอบนะคะตอบเอาตามความรู้สึกตอบเอาตามสิ่งที่คิดว่ากรรมการอาจจะอยากได้แบบนี้แหละมั้งอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเราไม่รู้เลยว่าคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่ามีโครงสร้างที่ดีหรือเปล่านะคะพี่จุ๋มจะยกตัวอย่างสมมุติกรรมการนะถาม Why do you think you are suitable to be a cabin crew ทำไมถึงคิดล่ะว่าเธอเนี่ยเหมาะกับการที่จะเป็นลูกเรือถ้าเราตอบแบบใช้ความรู้สึกอย่างเดียวตอบแบบไม่คิดอะไรที่มัน beyond ก็จะฟีลประมาณว่า I think I'm good with people I'm kind and I love helping others ทำไมจุดนี้ถึงหนูก็มีคุณภาพที่ดีนะคะหนูชอบช่วยคนอื่นหนูเป็นคนที่แบบ nice เป็นคนที่ทำงานร่วมกับคนอื่นได้
แต่มันยังไม่มีเรื่องของหลักฐานมาสนับสนุนค่ะมันเหมือนฟีลประมาณแบบว่าก็ใครจะพูดก็ได้ว่าเราเป็น good team player อะใครจะพูดก็ได้อย่างพี่จุ๋มอย่างเงี้ยพี่จุ๋มอาจจะบอกน้องๆก็ได้ว่ามาหาพี่สิมาเรียนกับพี่สิพี่เก่งนะนึกออกปะพี่เนี่ยสอนรู้เรื่องนะพี่สอนเข้าใจนะมาเรียนกับพี่เลยเห็นไหมมันก็เหมือนฟีลประมาณว่ามันบอกแค่นี้มันบอกแค่ว่าฉันเนี่ยดีแต่ไม่ได้บอกว่าดีแบบตรงไหนดีได้ยังไงแล้วมันจะเอาไปต่อยอดอะไรยังไงได้บ้างตรงนี้นะคะเราก็อาจจะเพิ่มเรื่องราวของเหตุผลนะคะเข้ามาซัพพอร์ตหรืออาจจะมีโครงสร้างเข้ามาช่วยในการตอบคำถามก็จะช่วยให้น้องๆตอบคำถามได้ดีขึ้นมาถึง red flag อย่างที่3ค่ะก็คือการแต่งหน้าหรือแต่งกายนะคะที่เด่นกว่า personality ค่ะไม่ตรงกับ grooming standard นะคะอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากคำถามค่ะแต่มันมาจากการเห็นนะคะคือการ observe โอเคไหมเพราะว่า grooming เนี่ยเป็นสิ่งแรกที่กรรมการเห็นอยู่แล้วนะคะตัวอย่างคนที่แต่งตัวที่แบบ over มากเกินไปแล้วก็แต่งกายที่เด่นกว่า personality ก็อย่างเช่นแต่งหน้าเข้มมากๆขนตาฟูฟ่องฟิลประมาณแบบว่าอยากให้กรรมการเห็นว่าเราสวยอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าการที่แบบมีขนตาฟูหรือการที่เราแต่งหน้าแน่นๆอาจจะมีผลดีนะคะหรือบางคนอาจจะใส่ต่างหูที่แบบเป็นมุกเม็ดใหญ่มากอยากจะให้กรรมการเห็นว่าเราเด่นบางคนอาจจะแบบใส่โบที่ใหญ่จนเกินไปทำให้กรรมการเนี่ยรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปอะค่ะซึ่งสายการบินเขาไม่ได้ต้องการความเยอะค่ะเขาไม่ได้ต้องการความ flashy สายการบินต้องการคนที่มีความเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองสูงในลักษณะที่แบบว่า subtle natural beauty นะคะสายการบินจะชอบลักษณะนี้มากค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราไปให้ความสำคัญกับเรื่องของภายนอกหรือว่าเรื่องของการแต่งตัวการแต่งหน้าที่มันมากเกินไปค่ะมันทำให้กรรมการไม่เห็นตัวตนไม่เห็นบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอของเราข้างในจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หลีกเลี่ยงนั่นแน่ดูเพลินเลยนะก่อนที่เราจะกลับเข้าไปดูเนื้อหาหลักพี่จุ๋มเนี่ยได้รับข้อมูลหลังบ้านมาเยอะมากๆเลยว่าน้องๆต้องการสิ่งนี้ก็คือ ebook airlines interview สำหรับน้องที่ยังไม่มั่นใจในการสัมภาษณ์ไม่รู้เลยว่าจะตอบคำถามกรรมการยังไงให้ตรงจุดไม่รู้ว่าจะตอบยังไงให้กรรมการประทับใจนะพี่จุ๋มมานั่งดูแล้วค่ะปัญหาที่พวกเราเจอกันบ่อยๆเลยนะคะก็คือเราไม่แน่ใจว่าคำตอบของเรามันดีพอหรือยังหรือมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมมันจะเป็นคำตอบที่สายการบินอยากที่จะได้ยินจากเราไหมความไม่มั่นใจตรงนี้เองล่ะค่ะทำให้เราไปเกิดอาการช็อตไมค์บ้างแหละพูดไม่ออกบ้างนะหรืออาจจะพูดมากเกินไปจนจับใจความหรือจับประเด็นไม่ได้ปัญหาตรงนี้จะหมดไปเลยนะทุกคนพี่จุ๋มทำ ebook airlines interview เล่มนี้นะคะมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะและพี่จุ๋มก็ยังมีตัวอย่างคำถามคำตอบ40คำถามเลยนะที่พี่จุ๋มไปดูและว่าส่วนใหญ่เนี่ยกรรมการถามคำถามไม่พ้นพวกนี้หรอกมันเป็น airline industry เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะวัดพวกเรามันไม่หนีไปมากกว่านี้นะคะแล้วก็ยังมีอีก50 in-flight scenario สถานการณ์บนไฟลท์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นและไม่พอเท่านั้นทุกคนจุ่มรวบรวมสถานการณ์จากกาตาร์แอร์เวย์มาอีก14สถานการณ์ที่พี่จุ่มเจอแบบทุกวันแล้วเราจะต้องแก้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะพี่จุ่มได้รวบรวมเป็นแนวทางการตอบคำถามเป็นสไตล์พี่จุ่มเองใครที่ไม่รู้จะตอบอะไรยังไงใช้ตรงนี้ไปเป็นไกด์ไลน์เอามาปรับเป็นแนวคำตอบของตัวเองได้เลยหรือถ้าใครอยากที่จะมีคำตอบเป็นของตัวเองจริงๆนะอยากให้กรรมการเห็นว่าเราแบบ authentic เป็นตัวจริงจุ๋มก็มี5 framework วิธีการหาคำตอบด้วยตัวเองให้กรรมการเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าคนนี้แหละคือตัวจริงใครนะที่ติดปัญหาเรื่องนี้จุ๋มแนะนำนะดีมากๆเลยเป็น e-book นะคะสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องได้เลยเอาไปอ่านที่ไหนก็ได้ในรถไฟฟ้าก็ได้ตอนรถติดก็ได้ตอนพักทำงานก็เอาหนังสือของพี่จุ๋มนะขึ้นมาอ่านขึ้นมาพัฒนาตัวเองปรับความคิดปรับ mindset มาเตรียมตัวสัมภาษณ์งานกับสายการบินไปได้เลยวันนี้พร้อมแล้วนะทุกคนสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าใต้ description ของคลิปนี้แล้ววันนี้พี่จุ๋มมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้มีสปินวงล้อรับโค้ดส่วนลดตั้งแต่50 บาทจนถึง
300 บาทเลยทุกคนแต่ละโค้ดแต่ละใบมันมีจำนวนไม่เท่ากันนะรีบไปหมุนแล้วก็รีบไปใช้โค้ดได้เลยถ้าโค้ดไหนใช้ไม่ได้แปลว่าหมดแล้วหมดเลยใครที่อยากเป็นตัวจริงในวันสัมภาษณ์วันนี้เริ่มได้เลยนะจ๊ะไปกดสั่งซื้อกันได้เลยจ้าต่อไปมาคุย red flag อย่างที่ 4 กันบ้างนะคะก็คือคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเป๊ะมากแต่ใช้คำดูดีเกินไปค่ะคือรู้ว่าอยากที่จะตอบให้กรรมการประทับใจนะคะแต่บางครั้งเนี่ยคำพูดที่ดีเกินไปอะค่ะมันทำให้ขาด warmth นะคะหรือว่าขาด human touch ค่ะคือขาดความเชื่อมต่อกับความเป็นมนุษย์อะอันนี้พี่จุ๋มก็อยากจะมาคุยเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะในเรื่องของ human touch เนาะถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะชอบอยากรู้เรื่องท็อปิกนี้เพิ่มนะคะให้คอมเมนต์ human touch นะพี่จะได้รู้นะคะว่าน้องๆอยากรู้เรื่องนี้แล้วพี่จุ๋มจะได้ทำคลิปมาอธิบายให้แบบชัดเจนเลยว่าการที่เราต้องมี human touch เนี่ยมันต้องเป็นยังไงแล้วก็เราจะต้องเอาไปใช้ในงานลูกเรือได้ยังไงก็คอมเมนต์มานะคะแต่เดี๋ยวพี่จุ๋มให้ตัวอย่างก่อนสำหรับคนที่ใช้ภาษาที่แบบดีเกินไปนะการใช้ภาษาดีเกินไปไม่ใช่เรื่องดีนะทุกคนยกตัวอย่างนะคะถ้า recruiter นะถามว่า can you tell me about a time you handled a difficult customer นะคะก็คือเธอบอกฉันได้ไหมในช่วงที่เธอเคยดีลกับลูกค้าที่ยากนะคะเป็นสถานการณ์ที่ยากเนี่ยช่วยบอกฉันหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะคนที่ใช้ภาษาหรูเกินไปนะคะจะเป็นประมาณนี้ค่ะOn one occasion, a customer expressed profound dissatisfaction regarding a scheduling inconvenience to which I responded with utmost professionalism. เห็นปะถ้าสังเกตดูดีๆนะคะคำว่า utmost dissatisfaction เห็นไหมคำพวกเนี้ยถามว่าเป็นคำที่ดีไหมสวยไหมหรูไหมเป็นคำที่ดีมากค่ะฟังแล้วเราดูเหมือนเป็นคนมีการศึกษาแต่ปัญหาคือเวลาเราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะทุกคนเราใช้กันแบบนี้ไหมเราไม่ได้ใช้กันแบบนี้ในการพูดในการคุยนะคะเพราะฉะนั้นกรรมการเขาก็ไม่ได้ต้องการคำสวยหรูเหมือนกันนะคะเวลาไปทำงานจริงๆค่ะมันไม่สามารถสื่อสารให้ผู้โดยสารที่เขาก็เป็นคนปกติทั่วไปเหมือนเราเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาที่มันเรียบง่ายค่ะแต่ต้องพูดจาให้รู้เรื่องต้องฟังให้คล่องเพราะฉะนั้นวิธีการในการใช้คำพวกนี้ค่ะส่วนใหญ่เราจะใช้ในการเขียนซะมากกว่านะแต่ว่าการที่เราต้องไปสัมภาษณ์งานกับสายการบินหรือต้องไปพูดคุยกับกรรมการค่ะเราต้องใช้ภาษาที่บ่งบอกถึงความมี human touchมาถึง red flag อย่างที่ 5 แล้วนะคะเวลาเราตอบคำถามกรรมการเนี่ยหรือเวลาเราคุยกับกรรมการค่ะเราปิดท้ายคำตอบแบบไม่สรุปหรือทิ้งให้กรรมการงงว่า point คืออะไรค่ะยกตัวอย่างสมมติกรรมการถามว่า tell me about a conflict you had and how you resolved it เขาถามเรื่องของการจัดการกับความขัดแย้งเราจัดการกับมันยังไงนะคะแบบไหนคำตอบที่ทิ้งท้ายแบบไม่สรุปนะคะก็คือ so I explained everything to her and she just kind of walked away so yeah that's it เห็นไหมก็คือบอกแค่ว่าเวลาเราเกิดความขัดแย้งเนี่ยฉันก็แค่อธิบายให้คนนั้นที่เกิดความเข้าใจผิดฉันฟังนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเธอก็ walk away ไปเลยค่ะคือแบบเดินหนีหายจากฉันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ that's it แล้วคือจบเรื่องก็คือจบแค่นั้นกรรมการก็จะงงว่าโอเคค่ะเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็จริงค่ะแต่ว่ากรรมการได้อะไรจากคำตอบนี้คำตอบมันคือแค่ explain แต่ปัญหาคือไม่ได้บอกเลยว่าใช้กระบวนการแบบไหนที่จะ solve ให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบแบบนี้ห้วนเกินไปมันไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนนะคะมาถึง red flag อย่างที่ 6 แล้วนะคะก็คือการตอบคำถามของพวกเราค่ะเวลาคุยกับกรรมการค่ะเราตอบแบบเซฟก็คือตอบอยู่ในเซฟโซนหรือว่าตอบแบบคลุมเครือเพราะกลัวผิดก็เลยคิดว่าไม่พูดดีกว่าทำให้กรรมการอ่านเราไม่ออกนะพี่จุ๋มยกตัวอย่างนะคะเช่นกรรมการถามว่าWhat would you do if two passengers were fighting เธอจะทำยังไงถ้าผู้โดยสาร2คนเขาทะเลาะกันคำตอบที่แบบ safe หรือว่าคลุมเครือจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ I would try to stay calm and solve the problem as best as I can
ฉันก็แค่จะเซคามแล้วก็พยายามที่จะแก้ปัญหาให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้คือคำตอบมันกว้างมากๆกรรมการไม่เห็นว่า actual action คืออะไรมันเป็นคำตอบที่แบบใครก็พูดได้อะฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะเขาก็จะคิดทำยังไงอะนึกออกไหมเนี่ยแหละเขาเรียกว่าคำตอบแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนคำถามมันสเปซิฟิกมากทุกคนยูจะทำยังไงแก้ยังไงล่ะนั่นอะคือสิ่งที่กรรมการเขามองหาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราตอบแบบกวาดอะยังไงฉันก็ถูกอะมันไม่มีอะไรที่เป็นเสน่ห์แล้วก็มีความน่าดึงดูดกรรมการก็จะไม่เลือกเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นใครที่ตอบในลักษณะนี้นะคะต้องเปลี่ยนนะมาถึง red flag อย่างสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้เนี่ยพี่จุ๋มว่าน้องๆหลายคนเป็นนะคะก็คือใช้คำตอบสำเร็จรูปที่ก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะพี่จุ๋มก็เห็นนะคะหลายคนเลยที่พยายามไปดูรีวิวของคนที่ติดปีกไปแล้วอันนี้พี่จุ๋มไม่ว่านะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดหรือยังไงนะคะแต่ปัญหาของพวกเราก็คือพอเวลาเราไปฟังรีวิวมาแล้วค่ะเราไปได้เห็นคำตอบของเขาและเราก็คิดค่ะว่าคำตอบนั้นมันทำให้เขาได้ปีกเราก็เลยก๊อปเขามาทั้งดุ้นเลยค่ะซึ่งปัญหาก็คือเวลาเราก๊อปอะไรจากใครมาค่ะมันทำให้เราไม่มีความเชื่อมโยงกับคำตอบนั้นเวลาเราตอบคำตอบที่ก๊อปมาค่ะมันเป็นคำตอบของคนอื่นใช่ไหมเราเอาไปพูดต่อสิ่งที่กรรมการจะรู้สึกก็คือ this one is copycat เขาเรียกกันว่า copycat นะคะคนนี้คือไปก๊อปเขามาแล้วมาพูดค่ะมาฝึกแล้วก็มาพูดโดยที่ไม่ได้มีเรื่องราวของตัวเองเข้าไปอยู่ในคำตอบนั้นเลยกรรมการหรือว่าคนที่มีประสบการณ์มากๆเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ง่ายเพราะว่าเขาเคยสัมภาษณ์คนมาเยอะและเขาก็เคยทำงานกับลูกเรือมาเยอะมันจะออกมาจากทางสีหน้าทางแววตาค่ะทางความไม่มั่นใจลึกๆข้างในมันเป็นพลังงานมันก็ไม่รู้สิพี่จุ๋มก็บอกไม่ถูกเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ตกหลุมนี้นะพี่จุ๋มอยากจะบอกเลยว่าให้เปลี่ยนวิธีการในการตอบคำถามของตัวเองนะคะและถ้าใครอยากที่จะรู้วิธีการที่ถูกต้องนะแล้วก็หาคำตอบที่เป็นของตัวเองได้จริงๆนะคะก็อย่าลืมนะพี่จุ๋มมี ebook Airlines Interview ที่คุยไปแล้วก่อนหน้านี้พี่จุ๋มนะคะมั่นใจว่ามันจะช่วยให้น้องๆหาคำตอบที่มีโครงสร้างแล้วก็เป็นคำตอบที่เป็นของตัวเองจริงๆค่ะไม่ต้องมานั่งก๊อปปี้ไม่ต้องมานั่งดูรีวิวให้เสียเวลาแล้วค่ะนั่งอ่านอีบุ๊กของพี่จุ๋มเอามาคิดคำตอบด้วยตัวเองแล้วเราจะรู้ค่ะว่าความที่เราคอนเนคกับคำตอบของเรามันเป็นเรื่องราวของเรามันจะทำให้เราเล่าเรื่องนั้นได้ดีขึ้นด้วยมากๆนะคะอย่าลืมนะมีคำตอบที่ใช่แล้วยังไม่พอนะคะต้องมีเฟรมเวิร์กหรือมีสตรัคเจอร์ที่ถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พี่จุ๋มได้พูดไปทั้งหมดค่ะมีคำตอบแล้วก็มีโซลูชันวิธีการแก้ปัญหาต่างๆให้น้องๆแล้วจะได้ไม่ต้องไปทำผิดอีกแล้วนะแบบ7 อันนี้ไปให้ถูกจุดตอบให้ถูกทางนะคะแล้วก็หาเส้นทางติดปีกที่ใช่ของตัวเองให้เจอไวๆนะคะพี่จุ๋มเชื่อว่าทุกคนไปถึงฝั่งฝันได้แน่นอนถ้าไม่ปล่อยความฝันหรือไม่ทิ้งมันไว้กลางทางค่ะอันนี้พี่จุ๋มเชื่อมั่นมากๆนะคะวันนี้ไปแล้วนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะอยากให้พี่จุ๋มทำออกมาอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด follow พี่จุ๋มจะมาทำคอนเทนต์ให้น้องๆแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยนะคะจะพยายามมาทำแล้วแหละทุกคนช่วงก่อนเนี่ยยุ่งมากๆนะคะกว่าจะเคลียร์อะไรได้แต่ว่าตอนนี้เคลียร์ได้แล้วค่ะก็จะพยายามมาอัดคลิปให้น้องๆอาทิตย์ละ1 คลิปนะคะใครที่อยากให้พี่จุ๋มทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยโอเคไหมแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways Flight QR